นั่งกินสบายเลยกินกล้วยบรรยากาศที่ร้านอาหารตรงเขาสามมุกนะคะทุกคนจุดชมวิวที่เขาสามมุกนะคะทุกคนทะเลนี่ก็เขา น้องนั่งกินกล้วยนะนี่อีกตัวนะน้องนั่งกินกล้วยทำให้นะ